Welcome to Hilltown Cafe ค่ะจุดเล็กๆแถวๆชานเมืองที่เหมือนหยุดเวลาเดินไว้ที่นี่ค่ะบรรยากาศอบอุ่นตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาทุกแก้วของกาแฟคือความตั้งใจที่ชงด้วยหัวใจค่ะไม่เว้นแม้กระทั่งครัวซองที่ออกสดใหม่ทุกวันหอมละมุนอยากจะกลับเข้ามาซ้ำๆค่ะไม่ต้องรีบแค่นั่งนิ่งๆแล้วปล่อยให้ความสงบทำงานแทนคำพูดค่ะด้วยแสงสุดท้ายของวันกระทบถ้วยกาแฟนี่แหละ Hilltown Moment ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ hilltown.cnx ค่ะร้านกาแฟคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ในชานเมืองเชียงใหม่ค่ะติดกับแถวโซนบ้านเอื้ออาทรนะคะที่นี่มีจุดเด่นคือมีครัวซองอบใหม่สดทุกวันค่ะอีกทั้งยังมีซิกเนเจอร์เป็นอเมริกาโน่ส้มที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะแล้วก็มีเมนูอาหารแล้วก็สามารถนั่งทำงานได้ยาวๆเลยค่ะร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะมีที่จอดรถที่ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะราคาต่อแก้วต่อคนเนี่ยค่ะจะตกอยู่ประมาณคนละ100ถึง250ค่ะแล้วแต่รับรองว่าทุกเมนูทุกอย่างอร่อยแน่นอนค่ะที่นี่ Hilltown Cafe ตามมากันได้เลยนะคะ